สาวๆที่เห็นนะคะที่จะแสดงให้กับทุกท่านได้เห็นนั้นนะคะเป็นคุณผู้ชายทั้งนั้นเลยค่ะสวยไหมคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งรอบค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะด้านหน้าเวทีนะครับในชุดสีม่วงนะครับนะซ้ายมือของท่านผู้ชมพบกับพระเอกไอ้ดำเสียงเด็ดครับเพชรน้ำหนึ่งพระเอกดังจากภาคพื้นจังหวัดพิจิตรและลพบุรีครับติดตามมาด้วยในชุดสีชมพูครับผู้นำทีมงานสำหรับภาคกลางวันนี้พระเอกยอดรักรุ่งเรืองครับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานวันนี้รับบทเป็นนางเอกนะในชุดสีแดงครับพระเอกน้องตั้มกิตติโชติพระเอกดังจากสิงห์บุรีครับติดตามไปด้วยพระเอกอโนชาในชุดสีโอรสครับพระเอกดังจากจังหวัดลพบุรีก่อนจะรอสักครู่เดียวเดี๋ยวพบกับน้องชายครับนะหลานชายของพ่อสิงห์แสวงชัยพระเอกดังจากภาคพื้นพิจิตรครับวันนี้เดินทางมารับบทบาทเป็นชาละวันน้องSKติดตามไปด้วยคุณกาหลงวัฒนาครับหัวหน้าคณะลิเกสาวประเภท2ครับวันนี้มาร่วมในการแสดงด้วยพร้อมด้วยพระเอกไฮโซน้องโอนพเก้าครับพระเอกประจำทีมงานของดวงแก้วลูกท่าเรือแล้วก็ขวัญใจมาลัยนาครับผมขอเสียงปรบมือดังสักครั้งหนึ่งครับกราบคุณเสียงปรบมือที่มอบให้
นับช่วงเวลาต่อจากนี้เป็นต้นไปเพื่อการเสียเวลาเชิญมือปีพาดบรรเลงเพลงโอเคใจจากผู้แสดงครับบรรเลงรับร้องโดยส.อนุรักษ์ไทยครับมาตรฐานลิเกไทยพระเอกยอดรักรุ่งเรืองภูมิใจเสนอเฮ้ฮัชชายอดรักรุ่งเรืองแสดงแล้วจ้าพร้อมด้วยศิลปินรับเชิญจากไทยทีวี4ช่อง5ช่อง7ช่อง9หลายต่อหลายท่านครับเฮ้จ้าลิเกแสดงแล้วจ้าHappy ya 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 happy ya happy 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 ya เดิมลิเกเฮฮามาจากแขกเดิมลิเกเฮฮามาจากแขกเป็นของแปลกไทยมาแปลที่แก้ไขมาเป็นศาสตร์นาฏศิลปินไทยเริ่มที่ไรออกทีแรกแขกทุกทีฮ่าเฮมาชมลิเกทีวีเพลงจากไทยทีวีสีช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9ครับมากันครบทุกช่องเลยวันนี้พบกับตัวจริงเสียงจริงครับกราบสวัสดีครับมิตรที่รักนักชมตลอดไปถึงพ่อค้าแม่ค้าทุกๆร้านนะครับนะวันนี้เป็นงานของดีเมืองพิจิตรนะครับนะเราจะนำย้อนเข้าสู่ตำนานของเมืองพิจิตรนั่นคือตำนานชาละวันนะครับสำหรับในรอบค่ำคืนนี้ภาคกลางวันนะครับนะทีมงานของยอดรักรุ่งเรืองเสนอสนองให้ทุกคนท่านได้รับชมในท้องเรื่องตำนานชาละวันฉากแรกพบกับพระเอกชัยวัฒน์ญาติแสวงรับบทบาทเป็นชาละวันพระเอกดังจากจังหวัดพิจิตรเลยครับนะเดินทางมาตัวจริงเสียงจริงเลยติดตามไปด้วยพระเอกกิตติโชตินะหรือว่านางเอกนะในชุดสีแดงพร้อมด้วยน้องเพชรน้ำหนึ่งครับในชุดสีม่วงไม่ใช่เจมส์จิคนพิจิตรไม่ใช่เจมส์จิคนพิจิตรแต่ความรอก็ไม่ผิดพิพันหล่อแบบอินเทนในเส้นทางมาในเรื่องชาละวันช่วงท้ายอย่าเพิ่งร้องรับรางวัลก่อนโอ้โหขอบคุณครับคุณแม่ดูสิเนี่ยมาจากสิงห์บุรีเอามาแต่งเป็นผู้หญิงแม่เดี๋ยวนี้ลงหนูนะแม่นะอย่าว่ากันนะคะรายได้กำลังดีขอบคุณครับคุณเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะใครจะมาต่อก็ได้นะแม่อยู่กัน3 คนได้แค่2 คนเนาะ
ขอบคุณแม่นะแม่เราเลยช่วงนี้ช่วงรับรางวัลนวดหลายฉากนะแม่ให้หนูได้เรื่อยๆนะหน้าที่ทำทองห้องบรรทมเป็นที่เหมาะสมสุขสันต์ของสัตว์ชื่อว่าชาละวันสองเมียนั้นก็ไม่นายหนึ่งนายสองนางในร่างมนุษย์สตรีบุรุษเลียบเละลางเดิมสีขาเป็นพญาจระเข้ลางเดิมสีขาพญาจระเข้นิสัยเจ้าเล่ห์โหดร้ายลิเกพิจิตรต้องมีฮื้อนะคะเดือรังเจ้าเล่เดือรังเจ้าเล่ไอ้แค่รูปหล่อน้องรักพี่ก็เลี้ยวกันดีมากยอมตัวถวายแม่เลื่อมลายวันรักไม่เหหันห่างหายถึงผัวจะบูเจ้าชู้ไปบ้างจะคานไปคานเปลี่ยนคู่เปลี่ยนคู่พันผัวพวกตัวผู้เปลี่ยนคู่พันผัวพวกตัวผู้แต่อย่าเปลี่ยนทำอยู่โยกย้ายไม่เปลี่ยนหรอกจ้าแน่ใจนะแน่ใจให้คำมั่นสัญญาด้วยนะชาละวันนั้นมีได้พี่เป็นเมียยังมาหัวเนียกับน้องได้ไว้มาลาเอามาสำรองเราก็ปรองดองกันได้รักพี่เท่าใดรักน้องให้เท่านั้นรักไม่ตีกันเนี่ยเท่ากันเดียวกร่อยไปนอนคนนั้นเท่านี้มานอนที่นี่เหลือน้อยรักจะถดถอยตอนท้ายถ้าผัวนั้นเกียงลำเอียงแล้วก็ระวังเถิดน้องตรงนั้นตรงไหนเลือดผัวจะสาดขนาดจะสั้นจะถึงขนาดนั้นใช่ไอ้ของอย่างนั้นขาดเงยก็ไม่รู้นะลองดูก็แล้วกันลองมีเมียใหม่สิปกติแล้วเสือน่ะอยู่สองตัวในถ้ำเดียวกันไม่ได้แต่ดีได้เนี่ยเป็นตะเข้ถึงได้อยู่ด้วยกันได้ปองดองกันดีด้วยแม่เลื่อมหลายวันอย่าวันภาวะแม่วิมาราขอร้องแม่เลื่อมหลายวันอย่าวันภาวะแม่วิมาลาขอร้องถ้าคืนน้องใจร้ายไม่มีอะไรสำรองพี่คงและต้องงงขาดง่ายเนื้อตัวพี่เหนียวขอเที่ยวสักหน่อยนะนี่สองเมียจะปล่อยหรือเปล่าจะออกจะเที่ยวนะจะปล่อยไหมพี่ขอไปเที่ยวตลอดเลยบอกน้องเป็นไรเที่ยวไหนกันเล่าเรื่องนั้นตะเทสาวชอบตายตะเข้ที่ไหนพี่ก็ไม่สนหรอกก็นึกว่านัดตะเข้ตัวอื่นไว้ไงอยากให้รู้นะว่าแอบนัดตะเข้ตะโขงที่ไหนไปเที่ยวถ้ารู้แล้วเจอดีเป็นแน่ตลอดอะน้องไม่ถูกกระใจดีตลอดตะเข้สาวๆไหนเราจะสู้สองเมียพี่ดูยังดี
จีตุ๊กแกก็มีแม่ไม้ใช่หรือเปล่าพี่ไม่คิดกบอย่าให้รู้นะจิงจกตุ๊กแกช่างหึงแท้ๆพุทโธหรือแอบดีดากับนางปลาชะโดที่ชอบคุยโวแหวกว่ายไม่รู้ละหึงไปทั่วหมดอ่ะผัวหล่อก็อย่างเงี้ยอย่าให้รู้นะหึงจังเลยเนาะสองเมียเรานี่ว่าไงจ๊ะอนุญาตไหมฉันให้อนุญาตถ้าหากพี่ต้องการอยากจะไปเที่ยวฉันก็ยินดีใจดีตลอดนะพี่อะนะเรื่องอะไรวะในทางที่ทุกข์ดังถูกอาถรรพ์ขอเชิญพี่ท่านท่องเที่ยวขอบใจครับเที่ยวให้ชุ่มฉ่ำนอกทำเลยเชียวเที่ยวให้ชุ่มฉ่ำนอกทำเลยเชียวแต่อย่ามัวปราดเปรียวปีนป่ายดวงใจของผัวทูลหัวของพี่ไปมานะมันต้องอย่างนี้สิน้องพี่ไม่มัวเมียสองเมียอย่ามองหญิงอื่นไม่มองมุ่งหมายนี่หญิงอื่นไม่มองมุ่งหมายจูบน้องตรงนี้จะบ้านไงละไงเขาเยอะแยะชื่นใจมันเยอะแยะด้วยแล้วเล่นไม่ขัดไม่เขินกันเลยนะพวกเราเลยเนาะขอให้หอมไปทีเร็วเอาเร็วเหรอฮะ5 4 3 2นึกว่าจะมีรางวัลนะไม่คิดว่าเราจะขยันกันบ้างเลยเหรอจูบน้องตรงนี้หอมที่ตรงนั้นแม่เลื่อมหลายวันอย่าว่าเจ้าชู้ยาริฟังจากวิมาราฟังคำนพยางขยายเที่ยวเพียงชั่วคู่ไม่อยู่ข้างคืนขอพี่เล่นคืนผ่อนคลายชอบเป็นความประสงค์ชื่อเองก็ดีไปรีบมาแล้วกันน้องเป็นรีบไปแล้วก็รีบมาแต่จำไม่นะขาดง่ายนะเข้าพักกันเถอะฉากนี้จงมาสนใจพระคุณท่านพบกับดาราเจ้าบทบาทประจำทีมงานครับหัวหน้าคณะลิเกสาวประเภท2คุณกาหลงวัฒนารับบทบาทเป็นอะไรนั้นติดตามชมในท้องเรื่องตำนานชาละวันบ้านไม่มีอยู่กันเหรอมานั่งนึกเกลือนเลยก็มาดูพี่สิอะไรคะชื่นใจจริงเชียวหรอพี่เพิ่มไมค์หนูหน่อยได้ไหมคะหนูโดนตอแหลแล้วเสียงแห้งไม่หมดแล้ววันนี้เอารางวัลก่อนหนูคนมีมารยาทค่ะคุณแม่ขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้กับคุณกาหลงครับคุณแม่บอกว่าให้น้องกาหลงไว้ก่อนคุณค่ะเผื่อวันเผาไปไม่ได้ยังไม่ตายชื่นใจจริงเชียวเลยพี่ตากล้องหนูไม่มีพ่อยกมาขอยืมตังค์100ก่อนแล้วพี่ยืนเดี๋ยวพี่ยืนถ่ายทั้งวันเลยไม่กินยาเหรอคะไปทำอะไรมาเนี่ยถ่ายตลอดเลยยี่งงชื่นใจจริงเชียวเลยวันนี้หนูมาเล่นในห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะกับข้าวกับปลาของกินของใช้มากมายเลยพอมาถึงก็เกิดอาการหิวไม่รู้ทำไงก็เดินไปสั่งมานี่เลยของกินที่นี่แม่สุดยอดของกินเลยแม่ผัดกะเพราไก่กินได้เลยนะแม่จ๋าไม่เคยกินผัดกะเพราที่ไหนอร่อยขนาดนี้จะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวจะเค็มก็ไม่เค็มสุดยอดไม่รู้ผัดยังไงก็ไม่รู้แม่ถั่วฝักยาวมากกว่าไก่อีกหนูเดินตดเป็นถั่วฝักยาวเลยเนี่ย
แล้วพอกินเสร็จหนูปวดท้องแม่โอ้ยสุดยอดห้องน้ำที่นี่จริงๆเชียวพนักงานก็ดูแลดีจริงๆเปิดไปห้องแรกเลยแม่ปวดจัดพอเปิดไปมีน้ำไม่มีขันตัดสินใจย้ายไปห้องที่2แม่มีขันไม่มีน้ำเลยตัดสินใจขึ้นชั้น2ดีกว่าก็บอกว่าสะอาดมีพร้อมเลยพอเปิดไปโอ้โหสุดยอดมีพร้อมครบทุกอย่างเลยแม่มีขันมีน้ำมีขี้ด้วยสุดยอดนี่มาแล้วเหมือนงานวัดอะผมลิขิตให้เราได้เจอเนื้อคู่อะไรนะพี่จะดูถูกหนูมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเห็นหนูรูปร่างอย่างเงี้ยแต่หนูก็ไม่ไว้ตัวนะเป็นยังไงอีสวยๆอ่ะบอกเลยไงสวยอย่างกูมึงไม่แอคกันตายเลยเหรอพี่อร่อยไหมถุงพี่อร่อยไหมคะอร่อยไหมเอาให้หนูชิม2 ถุงก่อนจะได้รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยลักษณะจะขายดีนั่งกันเหงือกเขียวเจียอร่อยแน่ๆเลยพี่ไม่นั่งเหรอคะมานั่งโต๊ะกันก่อนแล้วนั่งใกล้ๆยืนนานๆไม่ดีนะคะก็ของเหม็นเปรี้ยวของที่ซื้อมาค่ะเดี๋ยวหนูร้องก่อนให้ฟังก่อนวันนี้ซื้อไปเลย801ออกแล้ววันนี้มันยังไงครับนักรำจากกรมเฮ้ยเก๋พี่จิตต้องมีเฮ้ยสวัสดีพี่น้องวันนี้มาฟังหนูร้องกันเถิดพี่น้องทั้งหลายที่ฉันสงสัยเสียจังพวกแกมานั่งทำอะไรนี่มึงเห็นหน้ากูเป็นแพนเค้กกันเหรอถ่ายกันทั้งวันเลยเนี่ยอะไรร้านหมี่กรอบหัวเราะกูจังแต่ไม่ยอมให้ขนมกูกินหรอกพี่เชื่อหรอมาสิมาเลยเดินเลยใจถึงพออะไรพี่ก่อนนะขอบคุณนะคะกูเดินเก็บตังค์ร้านดีกว่าพ่อแม่ยังเป็นนักมาราธอนกันเหรอดนตรีนี่เรื่องหมี่สุดยอดเลยพี่เรากินได้เลยนี่หนูแนะนำร้านในอะไรนะของดีเมืองพิจิตรสุดยอดพี่เรากินหมี่ได้เลยถ้าฟันไม่ร่วงติดหมี่ไม่ใช่หมี่ร้านนี้นิ่มกันนิ่มหล่อด้วยกูเล่นไม่รู้เรื่องแล้วเราวันนี้นี่มีเมียยังคะรุ่นนี้ยังอยู่หินปูนเกาะอีกเหรอตายแล้วหนูเองนะคะชื่อนามงามเพราะพ่อแม่เป็นคนใต้ค่ะพ่อคนสงขลาแม่คนยะลาพ่อบอกว่าหนูเนี่ยเป็นคนมีบุญเกิดวันเดือนดีปีดีเลยตั้งชื่อให้เป็นสิริมงคลหนูชื่อว่าลูฟิตนามสกุลรอดองแงหนูเป็นคนใต้ค่ะเอามาอย่าแปลกใจเหรอคะคนใต้คนใต้วันนี้หนูจะไปเล่นน้ำเขาเล่นเรื่องอะไรกันวะกูเล่นทุ่งนาเลยเนี่ยเขาเล่นเรื่องอะไรกันเนี่ยเล่นเรื่องตำนานชาละวันอ๋อกูจำไม่ได้กูมัวไปแต่ไปกดชักโครกชักโครกมันไม่ลงลืมเรื่องเลยจะเล่นชาละวันหนูชื่อพี่กุลทองดีกว่าคนละเรื่องแล้วอะไรวะชื่อนี้ก็ไม่ได้ตะเภาแก้วตะเภาทองเขามีแล้ววิมาลามีแล้วอะไรนะเรื่องไรวันมีแล้วกูเอาเรื่องเย็บผ้าก็ได้หนูเนี่ยตัวคนเดียวค่ะแม่ขาลูกผัวไม่ค่อยมีค่ะไม่ค่อยจะตกถึงท้องวันนี้เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำไม่รู้เป็นไรอยากจะเล่นน้ำพักนี้อยากจะให้ปลาตอดเล่นยังไงก็ไม่รู้สึกมันเหงาเหลือเกินอุตส่าห์ไปนี่มาเลยเดี๋ยวหนูจะแต่งตัวให้เซ็กซี่เลยไปเล่นน้ำ
ไปฉีดโบท็อกมาแม่โบท็อกที่ยันฮีดีจริงๆเลยแม่หนูฉีดโบท็อกข้างหน้ามันไม่ขึ้นข้างหน้าแม่มันไปถอกอยู่ข้างล่างก็เลยจะไปเล่นน้ำไปล่อจระเข้อยากได้จระเข้เป็นผัวตั้งใจไปเลย